สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ผมได้นำเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับการตัดต่อวิดีโอนะครับมาให้ท่านนะครับมันมีหลายเสียงมากเลยนะครับเป็นพันๆเสียงนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ก็นี่ครับลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับก็แปะไว้ให้แล้วนะครับผมนะตอนนี้วันนี้เป็นหวัดนะครับผมนะครับไปดูวิธีการโหลดกันเลยแล้วกันนะครับผมไปเลยครับครับผมเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะครับลิงก์ที่ใต้วิดีโอนะครับผมคลิกเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับผมนะนี่ครับก็เขาจะกดปุ่มดาวน์โหลดกดตรงนี้นะครับผมนะครับโอเคก็กดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับเขาก็จะให้รอประมาณ15 วินาทีนะครับนะก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับผมช่วงนี้หิมะตกครับที่เกาหลีนะครับผมครับโอเคนะครับนี่ฮะก็กดปุ่มดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมกดปุ๊บนะครับนี่มันก็จะถามที่จะเก็บแล้วก็จัดเก็บไปนะประมาณ 4,000 เสียงได้นะครับผมก็ไปเลือกใช้งานกันเอานะครับผมจะเป็นเสียงประเภทเสียงกลองเสียงตบมุกตลกอะไรประมาณนี้มีหมดนะผมก็ลองไปเปิดฟังดูก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากแค่นี้นะผมนะสำหรับคลิปเสียงสำหรับเอฟเฟกต์เสียงนะครับก็เป็นหวัดนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไว้ก่อนเพียงเท่านี้ผมขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะที่รับชมวิดีโอผมนะผมก็สวัสดีครับ